วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel D Big Bike นะครับวันนี้เปิดตัวด้วย MV Agusta แต่เราไม่ได้มารีวิวคันนี้นะครับพามาชมผิวเผินแล้วกันวันนี้รถที่ตั้งใจจะทำให้ดูหรือพามาดูเลยนะครับคือเจ้าคันนี้ Honda CB โฉมปัจจุบันนะครับซึ่งเป็นรถที่คนพูดถึงกันเยอะนะครับมันเหมือนจะเบียด1คือเหมือนเกือบจะใกล้ตัวคาร์ 300แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเหมือนเกือบจะเท่ากับคลาส650นะครับด้วยคำที่ว่ามันเป็นเครื่องยนต์500ซีซีเดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมผมจะพามาชมคลิปนะครับรีวิวในออปชันต่างๆจุดต่างๆว่า CB 500F ในโฉมนี้มันมีออปชันอะไรยังไงบ้างนะครับรวมถึงอาจจะมีข้อเปรียบเทียบนะครับระหว่างตัวนี้กับ650ที่หลายคนเคยทิ้งโจทย์ไว้นะครับราคาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือ1หรือมือ2เพิ่มอีกไม่กี่หมื่นเองได้ CB 650ละโจทย์การใช้งานที่ CB 500F เด่นกว่าหรือ CB 650F เด่นกว่ามาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับสิ่งแรกเลยนะครับเหมือนเดิมผมมาคอมให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าความสูงของผมที่168เซนติเมตรนะครับกับ CB 500F จะเป็นฟีลลิ่งประมาณไหนนะครับจุดแรกเลยนะครับที่ผมว่าถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะครับเมื่อเทียบกับ CB 650F บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับแต่ถามว่าผมว่ามือใหม่คงชอบตัวนี้มากกว่าในฟิลของ650ถามว่าเพราะอะไรณตัว CB 500F นะครับจะมีขนาดรถทั้งความสูงทั้งน้ำหนักนะครับที่น้อยกว่าใน CB 650F นะครับมาดูกันที่ขาเลยจุดแรกนะครับส่วนสูงผมเท่าเดิมนะครับ168ทุกคลิปฟีลลิ่งขาผมเนี่ยส้นเท้าเกือบจะถึงพื้นอีกนิดนึงประมาณน่าจะเซนนึงได้แต่ถ้าอยู่ท่านี้นะส้นเท้าถึงพื้นเลยนะครับซึ่งจะต่างกันในตัว CB 650F ที่เวลาในส่วนสูงผมเนี่ย168นะครับคนที่สูงเท่าผมหรือใกล้เคียงกับผมเวลามาค่อมฟีลลิ่งจะเป็นประมาณนี้มันจะมีความเขย่งนิดนึงอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งละแต่ส่วนตัวผมชอบรถสูงๆนะแต่โอเคถ้าในกรณีที่มือใหม่หรือคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้า CB 500F ก็เป็นตัวเลือกที่รู้สึกว่าขับเราจะมั่นใจกว่านะครับเพราะว่ามือใหม่บางทีให้ขี่แบบอารมณ์สูงๆอย่างนี้เลยอาจจะปรับตัวนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องปรับตัวยากนะครับสำหรับ CB 650F แต่อารมณ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราจะรู้สึกมั่นใจเลยแหละกับคนที่ไม่คุ้นเคยกับน้ำหนักของ Big Bike นะครับเรามาดูกันที่น้ำหนักนะครับน้ำหนักตัวรถของ CB 500F นะครับน้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่190กว่ากิโลกรัมเท่านั้นเองรู้สึกได้ถึงความเบาที่รู้สึกได้นะครับโอเคเทียบกับตัว CB 650F CB 650F จะหนักอยู่ประมาณ200กว่านะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่างกันประมาณเกือบ20โล10กว่าโลได้นะครับสำหรับน้ำหนักนะครับต่อมาคุยกันที่เครื่องยนต์นะครับในเครื่องยนต์คันนี้นะครับ CB 500F ก็เป็นซีรีส์เดียวกันในตระกูล500นะครับไม่ว่าจะเป็น CBR 500R CB 500X ที่เป็นตัวทรงทัวริงนะครับพื้นฐานเครื่องยนต์คือตัวเดียวกันเครื่องยนต์จะเป็น2สูบเรียงนะครับ471 ซีซีเครื่องยนต์เป็น2สูบเรียง Parallel Twin นะครับวางข้อเหวี่ยงที่180องศาก็คือจะสลับกันซ้ายขวานะครับข้างนึงขึ้นสุดอีกข้างนึงจะลงสุดสลับกันอย่างนี้นะครับเคยมีคำถามนะครับว่าตัวนี้มันเหมือนตัวแอฟริกาทวินหรือเปล่าที่เป็น2สูบเรียงเหมือนกันบอกได้เลยว่าไม่เหมือนนะครับตัวนี้180องศาแต่ถ้า Honda แอฟริกาทวินในตัวรุ่นพี่น่ะตัวนั้นจะเป็นเครื่องยนต์ที่วางข้อเหวี่ยงที่270องศานะครับมันจะฉลับกันนิดนึงซึ่งจะต่างกับตัวนี้ที่สลับกันซ้ายขวานะครับเงียบกริบรถท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเดินวาล์วไว้สักครู่แล้วเดี๋ยวอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นปกติเดี๋ยวผมเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับต่อมาดูที่แรงม้านะครับสเปคแรงม้าตัวนี้อยู่ที่ 49.6 แรงม้าที่ 8,500 รอบนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ 43 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบระบบส่งกำลังนะครับมี6เกียร์โซ่สเตอร์อยู่ในตำแหน่งฝั่งซ้ายเหมือนรถ Honda ปกติต่อมาเรามาฟังกันที่เสียงนะครับมีคนเคยถามนะครับว่าCB 500F ในตัวนี้กับCB 650F ในตัว4สูบเรียงของรุ่นพี่เนี่ยเสียงเหมือนกันไหมบอกได้เลยว่าต่างกันสังเกตว่าคำว่า2สูบเนี่ยเสียงมันจะไม่มีทางสมูทที่เหมือน4สูบนะครับนี่สังเกตว่ามันจะมีความตุ๊บๆตับๆหน่อยอันนี้ท่อเดิมนะครับมันก็เลยมีเสียงตุ๊บๆตับๆหน่อยซึ่งจะต่างกันใน CB 650F ที่สไตล์ของเสียงมันก็จะนุ่มเหมือนรถเครื่องยนต์4สูบปกตินะครับมันก็จะเป็นเสียงที่สไตล์ต่างกันนะครับต่อมาเรามาคุยกันที่ดีไซน์ของรถนะครับสังเกตว่าในตัว Honda CB 500Fกับใน CB 650F ในโฉมปัจจุบันที่หน้าตาอย่างเงี้ยจะสังเกตว่ามันมีความคับคล้ายคับคาหรือบางคนเนี่ยที่ไม่แม่นรถเนี่ยแทบจะแยกกันไม่ออกเลยว่ารถ2รุ่นนี้มันต่างอะไรกันยังไงนะครับแต่จริงๆถามว่ามิติรถอยากบอกว่าต่างกันพอสมควรนะครับด้วยคำว่า2สูบเรียงกับ4สูบเรียงเลเยอร์ของเครื่องยนต์4สูบเรียงจะมีขนาดความกว้างที่กว้างกว่า2สูบเรียงเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่านึกภาพไหมจาก2สูบเพิ่มเท่าตัวเป็น4สูบนะครับความกว้างของ CB 650F ก็จะกว้างกว่าเวลาค่อมเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงความแบบ
มันอวบอันกว่าน้ำหนักมันก็ต้องเยอะกว่าเช่นกันนะครับซึ่งในตัว CB 500F เนี่ยมันจะมีความเพียวบางเมื่อเทียบกับ CB 650F เยอะพอสมควรเลยนะครับทำให้โอเคอาจจะวิ่งในเมืองมีความรู้สึกว่าคล่องตัวกว่านะครับแต่พูดถึงดีไซน์อย่าบอกว่า Honda ทำดีไซน์ได้ออกมาได้ใกล้เคียงกันมากกับบางเครื่องด้านข้างนะครับถ้าในโฉมเก่าจะสังเกตว่า CB 650F จะยาวเฟื้อยลงไปเลยคือปิดหม้อน้ำคุมหม้อน้ำเต็มถึงตำแหน่งนี้เลยนะครับแต่ใน CB 500F โฉมปัจจุบันโฉมนี้รวมถึง CB 650F โฉมปัจจุบันนะครับจะสังเกตว่าจะมีแก้มข้างหรือกระบังเครื่องข้างเนี่ยอยู่สั้นๆอยู่ประมาณนี้ซึ่งมันเป็นดีไซน์ที่ใกล้เคียงกันจริงๆแต่สิ่งที่ดูได้ชัดเจนที่สุดคือคอท่อนะครับคอท่อของ2สูบก็จะมีแค่2คอส่วนคอท่อของ4สูบมันก็จะมี4คอนะครับด้วยสไตล์ของรถแต่ในกรณีที่ว่าบางทีอยู่บนท้องถนนคันนี้ CB 500F หรือ CB 650F ดูกันที่ช่วงท้ายนะครับผมว่าส่วนตัวผมค่อนข้างชอบดีไซน์ในตัว CB 500F มากกว่านะถามว่าเพราะอะไรมันมีความสปอร์ตกว่าตัวใน 650F นะครับ 650F เนี่ยถ้าดูกันที่เบาะมันจะเป็นเบาะตอนยาวเลยคือง่ายเบาะมันจะเป็นเวลาเราแกะเบาะขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเบาะยาวออกมาเป็นชิ้นเดียวนะครับซึ่งต่างกันในตัว CB 500F ที่เป็นเบาะ2ตอนมันจะเป็นสไตล์เหมือนของรถสปอร์ตนะครับซึ่งในตัว 650 จะมีความเป็นทัวริงมากกว่าอารมณ์เบาะ2ตอนมันก็จะเป็นฟีลลิ่ง2ชั้นอย่างนี้นะครับแต่โอเคมันอาจจะถามว่ามิติความสูงซึ่งในฟีลลิ่งของตัว 500F นะครับมันก็มีฟีลลิ่งที่รู้สึกว่าสปอร์ตกว่าความรู้สึกของเบาะคนนั่งนะครับก็สบายนะผมว่ามันเป็นเบาะ2ตอนที่มีความกว้างขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เนื้อเบาะอาจจะแข็งไปนิดนึงสไตล์ Honda รู้สึกว่ารถปีใหม่ๆค่อนข้างจะทำเนื้อเบาะที่ค่อนข้างแข็งนะครับตั้งแต่ Forza All New 2018แล้วรู้สึกถึงความแข็งนะครับแต่ก็ไม่ขนาดแข็งจนเรานั่งไม่สบายนะครับในตัวเก่าจะรู้สึกว่ามันจะแบบนิ่มจะรู้สึกว่ามันจะยุบตัวเยอะกว่านี้แต่อันนี้ก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้อารมณ์แบบแบนล่าเหมือนพวกสไตล์ของพวกเบาะบางๆนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่นั่งสบายนะสำหรับคนซ้อนความสูงไม่ได้ต่างชั้นกันมากนะครับพออบเอวได้เหมือนรถปกตินะครับเหล็กจับกันตกสังเกตว่าในตัว CB 500F คันนี้นะครับไม่มีเหล็กจับกันตกแต่ถ้าเรามือล้วงเข้ามาใต้เบาะตรงนี้นะครับมันจะมีเงี้ยงให้เราจับได้นะครับมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแทนเหล็กจับกันตกในตำแหน่งนี้นะครับก็ไม่สนิทกันก็จับกันท่านี้ได้นะครับมันจะไม่เหมือนรถบางรุ่นที่มันจะไม่มีเงี้ยงให้จับมันอารมณ์แบบเราจะจับท่านี้มันจะไม่ถนัดนะครับแต่อันนี้อยู่ในตำแหน่งที่ความรู้สึกว่าเราสบายเลยนะเนี่ยมันเป็นเงี้ยงให้เราจับพอดีเลยก็พอจับได้อยู่เวลาซ้อนกันนะครับเบิ้ลเครื่องให้ฟังก่อนเลยแล้วกันอุณหภูมิตอนนี้น้ำรอเย็นปกติแล้วนะครับ 6,000 รอบนะครับอันนี้ 9,000 รอบแม่เสียงก็ไม่ใช่ว่าไม่หล่อนะครับด้วยสไตล์ของ2สูบเรียงมันก็จะเป็นเสน่ห์ของมันที่เป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับ4สูบเรียงนะครับอยู่ที่คนชอบเราก็ชอบสไตล์ไหนขออนุญาตดับเครื่องเลยแล้วกันในส่วนของกุญแจนะครับ CB 500F ค่อนข้างใส่มาออปชันตัวนี้ค่อนข้างเด่นนะครับคือกุญแจ HISS นะครับก็คือเป็นกุญแจชิปมันจะมีชิปฝังอยู่ข้างในเรากัดดอกเดียวสตาร์ทรถไม่ติดนะครับต้องป้อนโค้ดเข้าไปด้วยตัวนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยได้เห็นในคลาส300ถึง500นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเห็นอยู่ในคลาส600 cc ขึ้นไปแหละอันนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันที่ค่อนข้างเด่นอยู่ในตัวนี้นะครับกันขโมยได้ระดับหนึ่งต่อมาเรามาดูกันที่ชุดช่วงล่างนะครับเริ่มจากล้อหน้าเลยจานดิฟจะมีแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับปั๊มเบรกจะเป็นปั๊มนิชินอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียวเช่นกันเป็น2พอร์ตนะครับสังเกตว่าจานเนี่ยเมื่อเทียบกับ CB 650F CB 650F จะมี2จาน2ฝั่งนะครับความเร็วพื้นฐานวิ่งประมาณ100กลางก็ถือว่าเอาอยู่ยังเอาอยู่นะเอาอยู่สบายด้วยขนาดยางเบอร์ยางล้อหน้านะครับ120 70 ZR 17นะครับก็เป็นยางขอบ17มันรถปกตินะครับโชคเป็นเทเลสโคปิกธรรมดานะครับสามารถปรับพีโหลดได้ที่ด้านบนต่อมาดูที่โชคหลังนะครับโชคหลังจะสไตล์ของรถสปอร์ตเลยจะวางอยู่ตรงกลางไม่เชิงทิ้งดิ่งแบบ90นะครับมีความเฉียงนิดนึงซึ่งก็เป็นสไตล์ของรถกึ่งสปอร์ตนะสวิงอาร์มยังเป็นสวิงอาร์มคู่นะครับดับเบิลสวิงอาร์มปั๊มเบรกหลังเป็นนิชินเหมือนกันพอร์ตเดียวอยู่ตำแหน่งนี้นะครับฝั่งขวาปกติก็เหมือนรถปกติทั่วไปนะครับขนาดเบอร์ยาง160 60 ZR 17นะครับถ้าเทียบกับยางในตัว 650F 650F จะมีขนาดที่เบ่งใหญ่กว่าอันนี้ก็ถือว่าเล็กลงมาหน่อยนะครับก็ถือเป็นขนาดปกติของ 500cc นะครับเพราะถ้าใหญ่กว่านี้เดี๋ยวมันจะวิ่งไม่ออกนะครับมาดูที่หน้าปัดเรือนไม้นะครับหน้าปัดเรือนไม้มีความคุ้นเคยนะครับเห็นอยู่ใน Honda หลายๆรุ่นรวมถึงตัว CB 500F โฉมเก่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้สตาร์ทเนี่ยวัดรอบจะอยู่ตรงกลางนี่นะครับก็ไม่เชิงกลางมันจะเลื้อยขึ้นไปถึงด้านบนอย่างนี้นะครับซ้ายสุดจะเป็นเกยร์บอกน้ำมันตรงกลางนี่ก็คือจะเป็นความเร็วดิจิตอลนะครับเลขไมล์ทั้งหมด 7,014 โลนะวันนี้นะครับนาฬิกาอยู่มุมขวาล่างส่วนด้านบนก็จะเป็นพวกแถบเตือนทั่วไปนะครับไฟเกียร์ว่างแล้วก็ไฟ ABS นะครับออกตัวก็ดับปกตินะครับแล้วก็พวกไฟสูงนะครับเนี่ยซ่อนๆอยู่ด้านข้างนะครับรวมถึงไฟเลี้ยว
มันก็จะโชว์อยู่ประมาณนี้นะครับรวมถึงเนี่ยพวกเนี่ยไฟกุญแจ HISS นะครับเนี่ยไฟถ้าเกิดความร้อนขึ้นก็จะโชว์ตำแหน่งนี้อันนี้ก็คือเกจแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับรวมถึงไฟเครื่องยนต์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับก็บอกค่อนข้างครบแล้วแหละอันนี้ก็คือออปชันโดยประมาณนะครับของ Honda CB 500F นะครับถือว่าเมื่อเทียบกับตัว 650F นะครับมันมีออปชันที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS เป็นพื้นฐาน Traction Control ไม่มีเหมือนกันทั้งคู่นะครับกุญแจชิป HISS นะครับซึ่งหลายคนบอกโอ้โหมันใกล้เคียงจริงถามว่าต่างกันจริงๆเนี่ยมันก็ต่างกันเรื่องของ CC แหละกับพวกช่วงล่างนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคณตัว 650 ก็ยังไม่ได้ upside down นะครับก็ยังคงใกล้เคียงกันซึ่งหลายคนก็คงบอกว่ามันก็ต่างกันแค่150 cc เองซึ่งราคารถใหม่มือ1และมือ2เนี่ยทั้ง CB 650F รวมถึงโฉมนี้ต่างกันอยู่หลักประมาณหลักหมื่นแต่ก็ไม่หมื่นนะเกือบแสนแล้วกันประมาณครึ่งแสนกว่านะครับเลยมันเป็นโจทย์ที่ว่าเล่นอะไรดีจริงๆถามว่าโอเคบางคนก็บอกงบถึงเล่น CB 650F เลยก็ได้แต่ถามว่าด้วยโจทย์ตัวนี้จริงๆอ่ะผมมองว่าถ้าวิ่งในเมืองเอาว่าใช้ในเมืองรถติดสุขุมวิทนะครับความคล่องตัว CB 650F โอเคมันก็ไม่ใช่เป็นรถที่ว่ามันไม่คล่องตัวขนาดนั้นนะครับถ้าเรามีพื้นฐานในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ CB 650F ก็ไปได้หมดเจ้านี้ก็ไปได้หมดนะครับแต่ในกรณีของมือใหม่เราบอกว่าบิ๊กไบค์คันแรกและรู้เลยว่าโจทย์เราต้องใช้งานรถติดวิ่งเข้าสาทรรถติดสุขุมวิทรถติด CB 500F เมื่อเทียบกับ CB 650F ถ้าเป็นมือใหม่ขับหรือคนที่ยังไม่คุ้นกับรถอยากบอกว่าตัวนี้จะเป็นอะไรที่รู้สึกดีกว่าเยอะพอสมควรนะครับด้วยขนาดที่เล็กกว่าแคบกว่ารถกระชับกว่าเบากว่ารวมถึงเตี้ยกว่านะครับเมื่อเทียบกันระหว่างตัว 500F กับ CB 650F นะครับอันนี้ก็อยู่ที่โจทย์ละพูดถึงเครื่องยนต์ถามว่า 150cc โอเค CB 650F อาจจะวิ่งได้200กว่าไอ้นี่อาจจะวิ่งไม่ถึง200นะครับแต่ถามว่าด้วยโจทย์ของคำว่า naked bike CB 500F ถามว่าวิ่ง105 106 107ได้ไหมแต่ถามว่าด้วยโจทย์ของรถมันจริงๆช่วงล่างหลายๆอย่างเครื่องยนต์มันไปถึงนะครับแต่โอเคเรื่องของเบรกยางโชคทั้ง CB 500F CB 650F นะครับจะบอกว่าเราวิ่งความเร็ว100ไปปลายรวมถึง200เนี่ยถามว่าด้วยประเภทรถผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ด้วยคำว่า naked bike เนี่ยวิ่งความเร็วสักเอาว่าแค่150เนี่ยอกปะทะลมเราก็จะรู้สึกว่าแทบจะไม่ไหวแล้วล่ะถ้าขับขี่คือเราต้องหมอบไปกระถังแล้วนะครับถามว่าโอเคโจทย์ของเครื่องยนต์เนี่ยถามว่าแรงกว่ากันนิดนึงเรื่องท็อปสปีดผมว่าไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ซึ่งผมไม่สนับสนุนให้คนขับรถเร็วบนท้องถนนหลวงนะครับอยากขับเร็วไปฝึกในสนามนะครับซึ่งถ้าพูดถึงโจทย์การใช้งานทั่วไปนะครับออกทริปวิ่งต่างจังหวัดความเร็วยืนพื้นเนี่ยเอาว่า104ถึง105ก็ถือว่าเร็วละเจ้านี่ทำได้สบาย CB 650ก็ทำได้สบายนะครับแต่โอเค CB 650F อาจจะไปได้ไวกว่าอันนี้ก็ด้วยโจทย์ของเครื่องยนต์นะครับถ้าดูกันเรื่องของดีไซน์อย่าบอกว่าหน้าตามีความคับคล้ายคับคามากๆบางคนที่ไม่แม่นรถอย่างที่ผมบอกไปนะครับบางคนแยกกันไม่ออกเลยแต่โอเคมันก็มีดีไซน์ที่ต่างกันช่วงท้ายแหละที่เจ้านี่เป็นเบาะ2ชั้น CB 650F เป็นเบาะตอนยาวกับจุดเรื่องท่อเสียนะครับถ้าเป็นท่อเดิม CB 500F จะเป็นท่อออกข้างเป็นอย่างเงี้ยนี่คือท่อเดิมนะครับแต่ถ้าใน 650F จะเป็นท่อออกล่างทั้งโฉมเก่าโฉมใหม่จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับถ้าแยกกันง่ายๆก็ดูท่อเลยแหละแต่ถามว่าใน CB 650F ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ท่อแต่งที่มันเป็นท่อออกข้างนะอันนี้ก็ดูลำบากนิดนึงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับก็พามาดูข้อมูลโดยรวมนะครับกับข้อเปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆนะครับระหว่าง CB 500F กับ CB 650F นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครอยากเสนอข้อมูลเรื่องถึงข้อเปรียบเทียบหรือว่าจุดอื่นๆแชร์ข้อมูลกันใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel D Big Bike ได้เลยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนถูกใจก็กดไลค์นะครับชอบใจอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ